ปี 2561 ตำรวจเยอรมนีเข้าช่วยเหลือหญิงไทยราว 200 รายด้วยกันที่ตกเป็นเหยื่อเครือข่ายค้ามนุษย์ที่มีนายหน้าเป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะนายหน้าเอาพวกเธอเข้าพรมแดนยุโรปแล้วก็ส่งไปขายในสถานบริการทั่วเยอรมนีในตอนนั้นมีหญิงไทย 4 รายแล้วก็พลเมืองเยอรมันชาย 1 คนถูกดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์ค่ะแต่ตัวเลขผู้เสียหายมากมายขนาดนี้ทำให้คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่ใหญ่ที่สุดที่ตำรวจกลางของสหพันธรัฐเยอรมนีเข้าบุกจับเลยค่ะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับการย้ายถิ่นฐานและการตกเข้าสู่วงจรการค้ามนุษย์วันนี้ค่ะพลอยและเช็คแอนด์บาลานซ์พามาดูเส้นทางข้อควรระวังถอดบทเรียนกันค่ะการเดินทางของหญิงไทยไปยุโรปเป็นหนึ่งในเส้นทางการย้ายถิ่นที่เก่าแก่หลายสิบปีย้อนกลับไปได้ตั้งแต่ทศวรรษ 1980 เป็นต้นมาแต่ต่างจากการยกย้ายถิ่นฐานเส้นทางอื่นทั่วโลกเส้นทางนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ถูกพัฒนาน้อยที่สุดในด้านของกฎหมายทำให้การย้ายถิ่นฐานจำกัดอยู่แค่ 1. การไปแบบไม่เป็นทางการและ 2. การแต่งงานไปค่ะข้อนี้เองที่เป็นช่องว่างทำให้เส้นทางการค้ามนุษย์เกิดขึ้นอย่างง่ายดายถ้าพูดถึงเรื่องการย้ายถิ่นสำหรับผู้หญิงนะคะก็จะเป็นกลุ่มคนที่สถานการณ์ที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาไม่มีความมั่นคงทางรายได้แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของการใฝ่ฝันเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปกติที่ทุกคนก็จะมีความใฝ่ฝันตรงนั้นนะคะเพราะว่าใครที่มีเพื่อนที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าได้ยินได้ข่าวหรือถ้ามองไปในพื้นที่ชนบทเนี่ยคนในหมู่บ้านที่เรียกว่าในพื้นที่ที่มีการย้ายถิ่นค่อนข้างสูงเนี่ยบางทีก็จะทำให้ได้ข่าวว่าโอเคคนนู้นเข้าไปทำงานที่นู่นที่นี่แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นส่วนที่เรียกว่าโผล่ขึ้นมาก็คือว่าคนที่ไปแล้วก็จะเหมือนกับว่ามีเงินส่งกลับมาให้ที่บ้านประเด็นที่ผู้หญิงไทยไปแล้วก็คิดว่าจะทำงานได้ก็คือไปนวดนะคะคือไปนวดแผนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาสุ่มเสี่ยงบางคนก็ไปอยู่ในการค้าบริการทางเพศโดยตรงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีความถี่ค่อนข้างเยอะยิ่งในยุคของโซเชียลมีเดียค่ะเพราะว่ากลุ่มผู้หญิงเขาก็จะรวมกลุ่มกันแล้วก็มีภาพที่มันออกมาในเชิงบวกค่ะตั้งเพจขึ้นมาสร้างเพจขึ้นมาว่าเนี่ยรับสมัครผู้หญิงไทยไปทำงานนวดไปทำเล็บเนี่ยค่ะรายได้ดีทำงานมีวันหยุดนู่นนี่นั่นเขาก็จะไล่มาหมดเลยมีสวัสดิการดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอผู้หญิงสนใจแล้วทักแชทไปประมาณ 20-30 คนอะไรเงี้ยเขาก็จะตั้งป้อมว่าคุยแต่กับผู้หญิงกลุ่มเนี้ยแล้วเขาก็จะปิดเพจนั้นไปแล้วเขาก็จะพยายามคุยกันว่าเนี่ยถ้าสนใจไปนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มีค่าแรงเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะบอกกันทีนี้ก็เตรียมการทุกอย่างเลยสนใจก็ส่งหน้าพาร์ทมาโน่นนี่นั่นถ้าไม่มีก็ต้องไปทำพาร์ทนะเสร็จแล้วก็ส่งมาอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บพอไปถึงพอเตรียมพร้อมทุกอย่างพอจะเดินทางเนี่ยเขาจะบอกให้ผู้หญิงเนี่ยลบแชทที่คุยกันทั้งหมดเลยแน่นอนค่ะว่าโลกออนไลน์ก็มีส่วนสำคัญแต่เราพบว่าเส้นทางการชักชวนที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นคือการชักชวนจากคนกันเองค่ะคือหลายคนที่เราเคยไปช่วยมาเนี่ยเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไปขายบริการอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยฉันไม่ได้อยากขายฉันทำไร่ทำนาดีกว่าอะไรเงี้ยทีนี้พอเขาถูกชวนสิ่งที่ควรระวังเลยคือคนใกล้ตัวคนสนิทคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอันเนี้ยมันจะถูกหลอกง่ายมากแล้วคนที่ถูกชักชวนก็จะเชื่อง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่คนอื่นคนไกลมันคนใกล้ตัวมันไม่อันตรายหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่ผู้เสียหายที่เราช่วยโดนเยอะที่สุดคือคนใกล้ตัวคนรู้จักเพื่อนสนิทชวนไปเยี่ยมญาติบางคนนะเขาก็จะอ้างว่าไปเยี่ยมญาติเพราะว่าเขารับรองวีซ่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชวนไปเยี่ยมญาติหรือแม่ก็บางคนก็อ้างว่าหาแฟนไว้ให้ไปดูตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายรูปแบบแต่วิธีการชวนเนี่ยเขาจะไม่บอกตรงๆว่าต้องไปทำงานอะไรหรือบางทีเขาก็อาจจะบอกแบบว่าเนี่ยถ้าไปอยู่ด้วยกันก็ถ้าอยากหาเงินนะรับจ้างซักผ้าเป็นแม่บ้านอะไรไปก็ได้นะอะไรเงี้ยทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะแต่พอไปถึงแล้วมันไม่ใช่อะไรเงี้ยเขาจะเป็นประมาณนั้น
จริงๆ แล้วตัวของการค้าบริการทางเพศไม่ใช่ปัญหาที่เราจะพูดกันนะคะ เพราะว่าในยุโรปหรือว่าในเยอรมนีเองเนี่ยการค้าบริการทางเพศเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายค่ะ แต่ในกรณีที่เราพูดกันอยู่เห็นไหมคะว่ามันขาดความยินยอมพร้อมใจโดยสมบูรณ์ ดังนั้นแล้วก็อาจจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์ได้ค่ะ เท่าที่พี่ทราบมาเขาก็จะเหมือนกับมีการจัดสถานที่ให้อยู่เท่าที่เราได้พบได้พูดคุยกับน้องที่เป็นแต่เขาได้รับการช่วยเหลือมาแล้วนะคะเขาก็จะถูกหลอกไปพอเครื่องบินแตะพื้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถูกในหน้าเนี่ยเอาไปไว้ที่บ้านคนไทยนี่แหละค่ะเอาไปไว้ที่บ้านพอไว้ที่บ้านเนี่ยในหน้าก็จะทำหน้าที่รับแขกมาให้ค่ะก็จะส่งภาพของผู้หญิงเนี่ยไปให้ผู้ชายดูก่อนแล้วก็ผู้ชายก็จะมาตามจุดที่บ้านแล้วก็มีเพศสัมพันธ์แล้วก็จ่ายเงินนะฮะแล้วก็เขาก็จะต้องทำแท็กตามเวลาสิ่งที่เขาเข้าใจแล้วรู้เนี่ยก็คือเขารู้อยู่เหมือนกันว่าเขาต้องไปทำอาชีพอะไรแต่สิ่งที่เขาถูกบังคับเลยก็คือเขาต้องใช้หนี้ต้องทำกี่แท็กอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าต้องทำ200แท็ก250แท็กจนกว่าเขาจะมีรายได้ที่สำคัญเลยคือค่านายหน้าหรือค่าแท็กค่ะอันนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ที่เหล่านายหน้าอ้างว่าในการที่จะพาพวกเธอเข้ามาในประเทศปลายทางได้เนี่ยต้องใช้เงินสูงมากดังนั้นพวกเธอต้องใช้หนี้พวกเขาใช้หนี้เสร็จเมื่อไหร่ถึงจะสามารถเป็นอิสระได้ค่ะระหว่างที่ใช้ค่าแท็กเองเนี่ยแหละค่ะก็เป็นจุดที่หลายคนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวพาสปอร์ตโดนยึดค่าบริการทางเพศหลังจากที่ได้บริการแขกไปก็โดนยึดด้วยเหมือนกันเพราะว่าต้องเก็บไปใช้หนี้และตอนนี้เนี่ยแหละค่ะก็เป็นช่วงที่หลายคนถูกกระจายไปยังสถานบริการต่างๆทั่วประเทศเพื่อที่จะหาค่าแท็กไปเรื่อยๆใช้หนี้จนหมดค่ะก็จะเป็นเรื่องค่าเครื่องบินเรื่องค่าวีซ่าเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นเขาก็จะอ้างขึ้นมาเมคขึ้นมาพอไปถึงแล้วโอเคอันนี้เบ็ดเสร็จฉันออกให้เธอ100,000นะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉันไปโน่นฉันต้องใช้นี่แหละ100,000แต่พอไปถึงมันไม่ใช่มันกลายเป็น800,000 1 ล้านเริ่มมาจากไหนคะเขาก็เมคขึ้นมาเองไงเขาบอกว่าทุกอย่างที่ฉันดำเนินการมาน่ะฉันจะไม่ใช่จะช่วยเธอมาเฉยๆฉันก็ต้องมีโน่นมีนี่มีนั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเขาก็จะเมคขึ้นมาเองจนได้อ่ะคือทุกคนไปถึงแล้วยังไงก็ต้องมีหนี้มันไม่มีอะไรขัดแย้งได้เพราะว่าเมื่อไปถึงแล้วนึกออกไหมเขาก็ฝืนอะไรไม่ได้แล้วเพราะคุณไปอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วไปอยู่ในบริเวณของเขาแล้วคุณไม่สามารถไปไหนได้แล้วเมื่อปี 2565 พลอยมีโอกาสได้ไปเยอรมนีมาค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ติดต่อคุณพี่คนหนึ่งซึ่งเธอเป็นผู้รอดชีวิตจากขบวนการการค้ามนุษย์ไปฟังเรื่องราวของเธอกันค่ะพี่คนนี้ชื่อว่าพี่แอนค่ะเธอไปเยอรมนีมากว่า20 ปีแล้วไปตอนอายุ40 กว่าตอนนั้นเธอได้รับการติดต่อจากนายหน้าให้เป็นหมอนวดพอไปถึงเนี่ยก็กลายเป็นว่าถูกขายให้สถานประกอบการซึ่งเธอก็สู้นะคะเธอทำงานหนักจนจ่ายค่าแท็กได้หมดแล้วหลังจากนั้นก็ทำต่ออีกเพื่อหาเงินให้ตัวเองค่ะแต่พี่แอนเนี่ยเป็นกลุ่มที่โชคดีพอที่ได้ชอบพอกับหนุ่มเยอรมนีแล้วก็แต่งงานในที่สุดพอแต่งงานเธอก็มีโอกาสเข้ากระบวนการขอใบพำนักถาวรเธอไปเรียนภาษาแล้วก็ไปทำงานโรงงานจ่ายภาษีจนได้ใบพำนักถาวรเลยแต่ไม่นานความสัมพันธ์กับสามีก็เริ่มระหองระแหงค่ะพวกเขาหย่าร้างกันในที่สุดพี่แอนเริ่มหางานเลี้ยงตัวเองใหม่เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆแต่พอถึงจุดหนึ่งเธอก็สรุปกับตัวเองค่ะว่างานที่เธอเลือกจะทำและเป็นงานที่เธอสบายใจที่จะทำที่สุดก็คือการให้บริการทางเพศเนี่ยแหละนี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่แอนกลายเป็นเซ็กเวิร์กเกอร์อย่างถูกกฎหมายในเยอรมนีค่ะพอถึงจุดหนึ่งพี่แอนบอกว่าเส้นทางของผู้หญิงในวงการนี้ส่วนใหญ่มีอยู่แค่2ทางค่ะถ้าไม่กลายเป็นนายหน้าคนต่อไปเสียเองเพื่อกอบโกยเงินทองที่เหลือก็คล้ายกับพี่แอนเนี่ยแหละค่ะพวกเธออยากรีบใช้ค่าแท็กให้หมดไปพบกับใครสักคนแล้วก็แต่งงานเพื่อต่อวีซ่าแต่เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนพี่แอนเตือนเราไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่ใช่จะถึงฝั่งฝันกันทุกคนนะคะมีคนที่อยู่แบบผิดกฎหมายไปเรื่อยๆแล้วหาคนแต่งงานไม่ได้สักทีในกรณีนี้ถ้าเกิดถูกลักวิ่งชิงปล้นเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาสิทธิ์ในการเข้าถึงความคุ้มครองไม่มีเลยนะคะหรือต่อให้หาคนแต่งงานด้วยได้แต่การหาคนแต่งงานในสภาวะที่ทั้งเร่งรีบแล้วก็อยู่ในสภาพจำกัดเนี่ยนะคะทำให้หลายครั้งการแต่งงานกลายเป็นฝันร้ายได้เลยค่ะ A year we support 200 women in general and then we have more like of a bigger group that is more vast and it's mainly
women from either from Southeast Asia or from African countries who have issues that are related to domestic violence, to losing the custody rights over the children. Of course, a big part of the women we are counseling are Thai women. Approximately, I would say it's maybe between 30 and 40% of the people we are supporting. จริงๆก็ต้องยอมรับนะคะว่าจากการสัมภาษณ์ผู้หญิงหลายคนพวกเธอรู้ดีค่ะว่าชีวิตจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกพวกเธอรู้ว่ามีความเสี่ยงอะไรรออยู่แต่พวกเธอก็เตรียมความพร้อมในการเผชิญกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการอาจจะถูกทำร้ายหรือการอาจจะถูกบังคับใช้แรงงาน It's important not to see too much people in this victim role, you know, like a lot of the women we support, they have very strong will and they have strong ambitions, and of course they went through difficult things in their lives, but I wouldn't say that this is what defines them, you know, like they a lot of them also manage to get out of these situations and go on with their life and manage to get a better life for themselves or for their children. So I would also say that it's I find it a bit difficult sometimes. There's this image very strong of like the victim and the poor woman who cannot doesn't have ownership over her life and who just sits and cries over her life. But it's not like that. A lot of the women we meet, they are very strong and they have a very strong will actually, and they went through a lot, and some things are very difficult, but they are also ready. Like I see them more as fighters, like they are ready to fight and to free themselves from this difficult situation and to get a life that is better for themselves. สิ่งที่พลอยอยากจะชวนทุกคนกลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งก็คือแล้วชีวิตแบบไหนล่ะคะที่ผลักให้คนต้องออกไปเผชิญแม้จะรู้ว่ามีความเสี่ยงมากกว่าที่จะอยู่ที่บ้านตัวเองคำตอบง่ายๆก็คือความจนค่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าประเทศไทยอัตราความไม่เท่าเทียมของรายได้สูงมากกลุ่มคนที่จนที่สุดในประเทศ 20% เนี่ยมีรายได้แค่ 11,135 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนเท่านั้นมีค่าใช้จ่าย 12,536 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหาเงินยังไงสุดท้ายแล้วรายจ่ายก็มากกว่าอยู่ดีนอกจากนี้ค่ะถ้าเทียบรายได้ของพวกเขากับรายได้ของกลุ่มคนที่รวยที่สุดในประเทศเนี่ยจะพบว่าห่างกันถึง 5.2 เท่าเลยทีเดียวค่ะนี่คือภาพรวมของประเทศนะคะแต่สังเกตไหมคะว่าคนที่เดินทางส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงทั้งสิ้นเลยงานวิจัยหลากหลายแห่งพบเหมือนกันค่ะว่าผู้หญิงแบกรับภาระจำนวนมากโดยเฉพาะภาระที่เรียกว่าการเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานผู้หญิงคนหนึ่งรับภาระการดูแลมากกว่า3ปากท้องสำหรับหลายคนทางเลือกก็เลยมีไม่มากค่ะแล้วการเลือกเดินออกไปในทางที่เสี่ยงก็เป็นสิ่งที่เขาคิดคำนวณดูแล้วว่าดีกว่าปล่อยให้เขาและคนรอบข้างอดตายค่าแรงที่น้อยนะคะสถานการณ์ที่ภาระที่ผู้หญิงแบกรับเนี่ยก็เป็นส่วนที่ผลักดันทำให้ผู้หญิงเนี่ยค่ะย้ายถิ่นเพราะว่าเขาก็รู้ว่ารายได้นะคะจากการที่ถ้าย้ายถิ่นไปทำงานเนี่ยค่ะไปทำงานนวดหรือทำงานร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะได้รายได้ที่เรียกว่าเพียงพอต่อการที่ส่งกลับมาให้คนที่บ้านนะคะมากกว่าที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะนั้นความต้องการความรู้สึกที่อยากจะย้ายถิ่นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะคือต้องยอมรับว่ากลุ่มที่ย้ายถิ่นไปทำงานก็จะเป็นกลุ่มที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีลูกนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่สามีไม่ได้รับผิดชอบเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกโดยลำพังแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มที่เป็นแบบสาวๆด้วยบางคนอายุ40อะไรเงี้ยค่ะบางครั้งตำรวจเจอก็ยังบอกจะ50ละเหมือนกับว่าถูกหลอกได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีสถานการณ์คำถามแบบนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาก็ต้องการที่จะเรียกว่ามีภาระทั้งพ่อแม่ตัวเองด้วยแล้วก็มีลูกด้วยเพราะฉะนั้นความที่เรียกว่าการย้ายถิ่นเนี่ยถ้าไม่ไปต่างประเทศเนี่ยยังไงก็ต้องออกมาที่ตาม
เมืองใหญ่ในตัวเมืองหรือว่าก็ย้ายถิ่นมาในกรุงเทพเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยการย้ายถิ่นโดยเฉพาะจากในพื้นที่ในชนบทนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมในชุมชนเนี่ยคนก็ย้ายถิ่นกันไปอยู่แล้วแล้วก็กลายเป็นคำถามซะอีกว่าทำไมบ้านนู้นไปทำไมถึงไม่ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางบ้านก็ไม่รู้หรอกว่าลูกไปทำงานอะไรนะคะแล้วก็บางคนก็ถึงแม้จะต้องอยู่ในสภาพที่เรียกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยแต่ว่าก็ยังอดทนอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ปัญหานี้จะแก้ได้อย่างยั่งยืนได้ยังไงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยค่ะเรื่องของการบุกจับการปราบปรามการช่วยเหลือที่ประเทศปลายทางทำอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่เราก็คงต้องย้อนกลับมาดูปัจจัยภายในประเทศด้วยเพราะตราบใดที่ปัจจัยภายในประเทศไม่เอื้อให้คนสามารถหาเลี้ยงจุนเจือครอบครัวได้ผู้หญิงเหล่านี้ก็คงต้องย้ายถิ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะและการย้ายถิ่นก็อาจจะไปเจอกับขบวนการค้ามนุษย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยเหมือนกันค่ะคนไปแล้วได้สำเร็จได้เงินทองกลับมามันก็มีเราไม่ได้โทษว่าการไปทำงานต่างประเทศมันเลวร้ายทั้งหมดมันไม่ใช่คนที่ไปแล้วประสบความสำเร็จมันก็มีแต่คนที่ถูกหลอกไปเนี่ยความสำเร็จมันจะเกิดน้อยไงมันจะเกิดน้อยเพราะว่าเขาถูกหลอกไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะค่ะโอเคคำถามสุดท้ายค่ะพี่อุษาคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกัน re-trafficking เนี่ยมันเป็นวิธีแบบไหนล่ะคะหรือว่าการทำยังไงให้การ integrate เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างยั่งยืนอย่างนี้เนี่ยค่ะมันเป็นไปได้จริงไหมคะพี่อุษามีภาพไอเดียตรงนี้ยังไงบ้างใช่ค่ะจริงๆแล้วก็จะขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่ในช่วงวัยเท่าไหร่ด้วยนะคะถ้าเผื่อว่าบางคนก็อาจจะอยู่ในวัยที่เรียกว่าเหมือนกับย้ายถิ่นครั้งนี้ล้มเหลวเขาก็อาจจะมีความหวังว่าโอเคถ้าย้ายถิ่นโอเคไปทางยุโรปไม่ดีอาจจะย้ายถิ่นมาทางฝั่งญี่ปุ่นเกาหลีจะดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่เขาสามารถที่จะย้ายถิ่นได้อย่างปลอดภัยอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่กลไกหรือองค์กรหน่วยงานของรัฐทั้งในภาครัฐและเอกชนที่ทำงานกับคนที่เดินทางกลับมาแล้วเนี่ยจะสามารถเป็นคล้ายๆให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับเขาหลังจากที่โอเคอาจจะถูกเรียกว่าได้รับการเยียวยาต่างๆแล้วเนี่ยถ้าเขาจะต้องการเดินทางย้ายถิ่นครั้งต่อไปเนี่ยก็น่าจะต้องมีการเข้าถึงนะคะช่องทางที่สามารถที่จะย้ายถิ่นได้อย่างถูกต้อง Well, first of all, it's so unfair that there are such big inequalities between countries in the world and that some people have to leave their home because it's too difficult. And then I find it very unfair how they are treated when they arrive in Europe. That it's very difficult to get a residence permit. It's very difficult to come to Europe in a legal way and to live here and to work here legally. And I find it very unfair because the other way around, it's much easier. It's for Germans or for European Union citizens. It's much easier to go in other places in the world and work and live there, while the European Union makes it very difficult for non-EU citizens to come here. And to live here and to work here. I find it very unfair. And I think if there would be more an open border policy and more pro-migration policy, there would also be less trafficking because people would not be dependent on structures that are illegal.กลับมาที่คดีที่พลอยพูดถึงในตอนแรกค่ะตอนที่วิดีโอนี้ออนอยู่คดีนี้ก็ยังอยู่บนชั้นศาลอยู่นะคะจำเลยทั้ง5ก็ยังรับการไต่สวนโดยศาลอยู่ค่ะแต่ถามว่าคดีนี้จะเป็นคดีสุดท้ายหรือเปล่า เราชะล่าใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมาตราบใดที่มีตัวเลขของการย้ายถิ่นฐานตัวเลขของผู้เสียหายในคดีค้ามนุษย์ก็ปรากฏขึ้นมาควบคู่กันไปค่ะมีแค่ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาที่คนหยุดเดินทางที่ตัวเลขเหล่านี้หายไปแต่พอเริ่มมีการเดินทางตัวเลขเหล่านี้ก็กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งค่ะการแก้ปัญหานี้ไม่ง่ายเลยนะคะแทบจะไม่มีอะไรที่จะสกัดกั้นคนออกจากความหวังความฝันของเขาได้ตราบใดที่พื้นที่ที่เราอยู่ที่เป็นบ้านเกิดของเรายังไม่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตให้อยู่ดีให้มีสุขได้ค่ะ